วัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับอิมนะคะอิมจะพามาชมบ้านค่ะที่ชุมชนบ้านช่างเคียนนะคะอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองค่ะบ้านหลังนี้นะคะโลเคชั่นใกล้กับศูนย์แสดงสินค้านานาชาตินะคะก็ออกจากหน้าปากซอยไปนิดเดียวเองเท่านั้นเองประมาณ100 เมตรค่ะเลี้ยวซ้ายออกไปนะคะนี่ค่ะด้านนี้ค่ะออกจากตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายถึงเลยค่ะประตูที่8นะคะค่ะตอนนี้ตรงซ้ายมือนะค่ะด้านนี้ขวามือของเราจะเป็นวิวภูเขาค่ะคุณผู้ชมเป็นวิวภูเขานะคะด้านนั้นจะเป็นดอยสุเทพค่ะนะคะโอเคมาดูตรงนี้ก่อนนะคะประตูที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นประตูเหล็กนะคะผสมกับไม้นะคะทาสีแดงค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นรั้วก็จะมีการใช้หินกาบตกแต่งนะคะส่วนด้านล่างก็จะมีความละเอียดโดยการใช้หินแกรนิตเข้ามาตกแต่งเป็นลวดลายนะคะสวยงามมากๆเลยเนี่ยค่ะอันนี้รั้วออกจะเป็นแนวจีนนิดหน่อยนะคะสไตล์จีนนิดนึงค่ะตรงหน้าบ้านตรงกลางส่วนของหน้าบ้านเลยนะคะก็จะเจอเป็นรูปปั้นนะคะผู้หญิงถือคอนโทรน้ำค่ะก็ดูจากการแต่งตัวแล้วก็ลายนะคะน่าจะเป็นสไตล์บาหลีนะคะนี่นะคะตัวบ้านเนี่ยสไตล์จะเป็นแบบสไตล์ไทยนะคะก็คือมีหลังคาหน้าจั่วแต่ว่าจะตัดมาตรงนี้นิดนึงค่ะตรงกลางระหว่างบ้านตรงนี้ค่ะตรงกลางที่เป็นหินสีเทาอะค่ะก็คือเขาจะทำเป็นเหมือนแนวเป็นสไตล์อังกฤษค่ะก็คือจะเป็นป่องเตาผิงนะคะป่องควันขึ้นไปค่ะแล้วก็ที่อิ่มยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นบล็อกอยู่ใต้นะคะแล้วก็จะเป็นหญ้าทับขึ้นมานะคะก็เอาไว้จอดรถก็ได้ค่ะเวลารถขึ้นมาเนี่ยพื้นดินตรงนี้จะได้ไม่ยุบนะคะจะได้ไม่ซุดตัวค่ะก็ความกว้างจากบริเวณตรงนี้นะคะก็ประมาณ6x10ค่ะคุณผู้ชมก็คือแบ่งเขตนะคะจากบล็อกถึงตรงนี้นะคะประมาณ6x10ค่ะส่วนฝั่งนี้ขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานสนามหญ้าค่ะซึ่งจะไม่มีบล็อกนะคะก็จะปลูกต้นไม้นะคะปลูกหญ้านะคะเนี่ยค่ะก็ให้เด็กๆวิ่งเล่นได้ตอนเย็นได้อย่างสบายเลยนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประติมากรรมงานปั้นค่ะเป็นสะท้อนถึงวิถีชีวิตชาวไทยสมัยก่อนนะคะค่ะต่อไปค่ะตรงนี้นะคะคุณผู้ชมขอแวะมาดูลานจอดรถตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะก็คือว่าตรงพื้นเนี่ยจะเป็นหินตัดนะคะซึ่งเป็นงานละเอียดมากๆเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะซึ่งเขาจะตัดหินเป็นแผ่นๆแล้วก็ค่อยมาประกอบกันนะคะเนี่ยค่ะเป็นงานละเอียดแล้วก็ยากใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะนานพอสมควรเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะที่อิ่มยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแนวรั้วกำแพงกั้นนะคะรั้วตาข่ายเนาะซึ่งเขาจะกันไว้สำหรับน้องหมานะคะซึ่งอิ่มลืมบอกไปว่าบ้านหลังนี้เขาปล่อยขายแต่ว่าณตอนนี้เขายังมีผู้เช่าอยู่นะคะซึ่งที่บ้านมีสุนัขด้วยนะคะน้องหมาค่ะบันไดตรงนั้นก็จะเป็นทางเชื่อมขึ้นครัวเดี๋ยวอิ่มจะพาไปดูอีกทีละกันนะคะเดี๋ยวเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะนี่ทางขึ้นบ้านนะคะบันไดก็จะเป็น4สเต็ปขึ้นมานะคะซึ่งคุณผู้ชมคะดูด้านนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นผนังหินก่อขึ้นมานะคะเพื่อเขาใช้สร้างเป็นเตาผิงเตาอบข้างในนะคะเดี๋ยวอิมจะพาไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไงเนาะนี่ค่ะเขาก็จะปลูกต้นไม้นะคะเป็นกระถางไว้ประดับตกแต่งภายในหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะแต่แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าที่บ้านหลังนี้ยังมีผู้อยู่อาศัยอยู่นะคะเขายังเช่าอยู่ของบางอย่างที่เห็นก็อาจจะเป็นของผู้ที่อาศัยอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้นะคะค่ะอันนี้เข้ามาทางประตูหน้าบ้านนะคะก็จะเจอเป็นห้องรับแขกนะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้หวายนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็ขนาดของห้องก็จะอยู่ที่ 4.5x5 นะคะความกว้างของห้องเนาะแล้วก็ความสูงจากพื้นถึงเพดานก็จะอยู่ที่3 เมตรนะคะค่ะเพดานเล่นระดับค่ะติดพัดลมแขวนผนังสไตล์คลาสสิกนะคะ
ค่ะขึ้นมาด้านนี้ค่ะก็จะเป็นบันไดขึ้นมา2สเต็ปนะคะก่อนเข้าตัวบ้านค่ะเขาจะกั้นด้วยประตูบานเลื่อนนะคะเชิญค่ะนี่นะคะเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความเย็นสบายในห้องนะคะในห้องโถงตรงนี้นะคะก็เพราะว่าเขาใช้เป็นพื้นไม้นะคะเป็นพื้นไม้สักปาเก้นะคะค่ะก็เพดานก็จะเป็นเล่นระดับนะคะเนี่ยค่ะเป็นสไตล์สวยมากๆเลยค่ะนะคะบ้านหลังนี้ก็จะมี4ห้องนอน4ห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะว่าในแต่ละห้องเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพามาชมห้องนี้ก่อนนะคะค่ะคุณผู้ชมคะห้องนี้นะคะจะเป็นอีก1ห้องที่เราสามารถปรับเป็นห้องนอนก็ได้หรือห้องทำงานก็ได้นะคะเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นความสวยงามตรงนี้นะคะก็จะเป็นศิลปะทางจีนนะคะแบบจีนเลยเจ้าของบ้านไม่แน่ใจว่าซื้อมาจากไหนเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้นะคะแต่ว่าสวยมากๆเขาชอบมากๆเลยนะคะตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วเป็นกระจกใสแต่ว่าเขาติดเป็นวอลเปเปอร์นะคะเราสามารถทำเป็นผ้าม่านปิดก็ได้หรือว่าแล้วก็เอาวอลเปเปอร์ออกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้คือทางผู้อยู่อาศัยผู้เช่าเนี่ยเขาใช้ห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะคะค่ะค่ะต่อไปเรามาดูห้องนี้กันนะคะจะเป็นห้องเก็บของค่ะหรือห้องซักล้างก็ได้เพราะว่าเขาจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ในนี้นะคะจะมีเครื่องซักผ้า4ตัวเลยนะคะซึ่งเขาเพิ่งย้ายมาจากเครื่องซักผ้าเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาจากอีกบ้านหนึ่งเพื่อเอามาเก็บไว้ที่นี่ก่อนนะคะก็ขนาดความกว้างของห้องนี้ก็อยู่ที่3 คูณ 10 เมตรนะคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำรับแขกนะคะก็จะปูไปด้วยกระเบื้องเซรามิกนะคะลายหินอ่อนนะคะก็จะมีชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกนะคะอาบน้ำได้ด้วยค่ะค่ะก็ใช้เป็นห้องน้ำรวมนะคะถัดไปด้านนี้นะคะจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะก็จะเป็นโต๊ะกลมท็อปหินแกรนิตนะคะแบบหมุนนะคะมี6ที่นั่งนะคะตรงนี้ก็นั่งรับประทานอาหารได้เลยนะคะเพราะว่าติดกับห้องครัวจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะนะคะตรงนี้นะคะผนังตรงนี้ก็จะตกแต่งไปด้วยหินกาบนะคะซึ่งให้ความแตกต่างกับสไตล์ของบ้านปกติแล้วหินแบบนี้เขาเอาไว้ตกแต่งภายนอกบ้านนะคะแต่ว่าเขาใช้ภายในบ้านก็ดูเป็นอีกสไตล์หนึ่งเหมือนกันนะคะค่ะต่อไปห้องครัวนะคะห้องครัวก็จะเป็นพื้นสเต็ปลงมานะคะลึกลงมานิดนึงนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวค่ะท็อปหินแกรนิตนะคะมีห้องดูดอากาศมีเตาแก๊สให้มีเตาอบโอเว่นนะคะก็ตู้เย็นตัวใหญ่เลยนะคะค่ะด้านนี้ก็มีนะคะจะเป็นบิวอินไม้นะคะไว้เก็บของข้างล่างด้วยนะคะขอโทษทีนะคะอันนี้จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของผู้ที่เช่าอยู่นะคะอาจจะยังมีของอยู่เนาะด้านนี้ค่ะประตูด้านหลังที่อิมเคยพูดถึงเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นบันไดเชื่อมลงมานะคะเชื่อมลงมายังสวนตรงนี้นะคะค่ะกลับเข้ามาในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมคะตรงนี้นะคะก็จะออกเป็นแนวสไตล์อังกฤษนะคะเพราะว่าเขามีเตาผิงค่ะไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอิมจะพาขึ้นไปชมชั้น2กันนะคะค่ะขึ้นมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นราวบันไดสแตนเลสนะคะก็เขาจะปูพื้นไม้สักปาเก้ตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบนเลยนะคะเป็นบันไดวนขึ้นมาค่ะนะคะข้างบนนี้นะคะจะมี3ห้องนอนซึ่งแต่ละห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะคะเดี๋ยวมาด้านนี้ค่ะเดี๋ยวอิมจะพาชมห้องฝั่งนี้ก่อนละกันนะคะห้องแรกคือจริงๆนะที่ผู้ที่เช่าอยู่เนี่ยคือเขาใช้แค่ห้องเดียวเพราะฉะนั้นห้องที่เหลือก็คือจะเป็นห้องเปล่าห้องว่างนะคะห้องแรกก็จะ
มีแค่ที่นอนอย่างเดียวแล้วก็จะเป็นห้องว่างหมดเลยมีเครื่องปรับอากาศ1ตัวนะคะส่วนข้างในนี้จะเป็นที่อันนี้จะเป็น walk-in closet นะคะก็แขวนเสื้อผ้าส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะเนี่ยค่ะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะคะก็ห้องน้ำทั่วไปซึ่งสภาพของบ้านเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้อาจจะยังเห็นว่ามีอะไรชำรุดแต่ว่าเจ้าของบ้านมีแพลนที่จะซ่อมแซมอยู่นะคะเร็วๆนี้ค่ะนะคะห้องนี้มีระเบียงเล็กๆต่อไปข้างหลังซึ่งจะเห็นเป็นวิวเพื่อนบ้านแล้วก็วิวต้นไม้ภูเขานะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นศูนย์ประชุมนานาชาติสิริกิติ์นะคะใช่ค่ะประตู8นะคะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงค่ะเนี่ยอิมบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าประตูไม้ทุกห้องเนี่ยเขาจะให้ความละเอียดดีเทลทาสีตรงที่เป็นลายไทยลายดอกไม้ตรงนี้นะคะซึ่งให้ความสวยงามค่ะค่ะต่อไปห้องนี้นะคะห้องนี้ก็เป็นห้องเปล่าเหมือนกันค่ะพื้นไม้ตรงนี้จะเป็นไม้สักนะคะคุณผู้ชมไม้สักสีแดงสีไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอนะคะอันนี้เป็นความต้องการของเจ้าของบ้านนะคะค่ะมีเครื่องปรับอากาศทุกห้องนะคะค่ะแต่ละห้องสไตล์จะไม่เหมือนกันนะคะจริงๆถ้าจัดแต่งดีๆก็โอเคเลยนะคะตรงนี้จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้านะคะเป็นแขวนเสื้อผ้าค่ะนะคะฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็ปกติเลยนะคะจะมีชาวเวอร์ชักโครกแล้วก็เนี่ยค่ะอ่างล้างหน้ากระจกอันนี้มีห้องนี้จะมีที่วางของด้วยนะคะเป็นไม้นะคะห้องนี้วิวดีค่ะคุณผู้ชมจะมีระเบียงออกมาทางหน้าบ้านตรงนี้นะคะอันนี้ขอพูดนิดนึงอันนี้จะเป็นเอาไว้ไล่นกนะคะเพราะว่าตอนกลางวันนกชอบมาเกาะค่ะเนี่ยค่ะฝั่งวิวตรงนั้นจะเป็นวิวดอยค่ะวิวภูเขาค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านรายล้อมค่ะแต่ว่าไม่วุ่นวายนะคะคุณผู้ชมไม่ค่อยวุ่นวายนะคะชุมชนแห่งนี้อบอุ่นค่ะนี่นะคะค่ะต่อไปดูอีกห้องนึงค่ะอีกห้องนึงจะเป็นห้องนอนมาสเตอร์นะคะซึ่งก็จะใหญ่กว่า2ห้องนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนมาสเตอร์กันดีกว่าค่ะบอกไว้ก่อนนะคะสภาพตามที่เห็นนะคะเพราะมีคนใช้งานอยู่ค่ะก็พื้นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ระดับนะคะตรงนี้จะเป็นพื้นไม้แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะเซรามิกเนาะค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะบานใหญ่มากๆเลยค่ะจะเป็นไม้ฉลุนะคะแล้วก็เป็นประตูเลื่อนเข้าไปก็จะเก็บเสื้อผ้าได้ข้างในได้ค่อนข้างเยอะนะคะคุณผู้ชมเก็บเสื้อผ้าเก็บของได้จุได้เยอะพอสมควรเลยค่ะค่ะห้องน้ำนะคะห้องน้ำตรงนี้ก็เนี่ยค่ะจะมีอ่างอาบน้ำด้วยแต่ว่าไม่ใช่อ่างลอยตัวจะเป็นทำก่อขึ้นมานะคะแล้วก็ติดกระเบื้องเซรามิกแผ่นเล็กๆนะคะแล้วก็ตรงนี้มุมตรงนี้ก็จะทำเป็นโค้งมนเข้าไปเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะค่ะก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะด้านบนค่ะชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะกระจกบานใหญ่ฝั่งนี้อีก1ตัวนะคะค่ะห้องนอนนี้ค่อนข้างกว้างนะคะเพดานเล่นระดับฝั่งนี้นะคะก็พัดลมสไตล์คลาสสิก1ตัวเครื่องปรับอากาศ1ตัวนะคะค่ะตู้เสื้อผ้าที่ใส่ของนะคะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ
ค่ะส่วนฝั่งนี้ค่ะเจ้าของห้องปรับเป็นที่ห้องทำงานได้ด้วยนะคะก็จะมีโต๊ะทำงานมีที่นั่งมีที่วางของนะคะก็เปิดออกมาก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะตื่นเช้ามาค่ะเสพบรรยากาศนิดนึงนะคะก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวดอยวิวภูเขานะคะตอนนี้ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเราสามารถเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะมีเก้าอี้1ตัวนะคะจริงๆเป็นของข้างในแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้งานก็เลยเอามาวางข้างนอกนะคะเพื่อนั่งรับลมรับแสงไปอะค่ะอันนี้จะเป็นวิวทางหน้าบ้านนะคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้อิมพาชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะพื้นที่ดิน153ตารางวา240ตารางเมตรนะคะก็4ห้องนอน4ห้องน้ำนะคะการตกแต่งเป็นการผสมผสานระหว่างไทยจีนอังกฤษซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะก็อยู่ใกล้ชิดชุมชนใกล้ชิดเมืองแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะเดินทางไปมาสะดวกค่ะระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็ศูนย์ประชุมนานาชาตินะคะตอนเย็นมาวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งเดินเล่นได้นะคะก็ห้างสรรพสินค้านะคะคืออยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะก็อย่าลืมติดต่อได้ที่ City Six Property นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของทางพวกเราด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย